วัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับตัวนี้นะตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับของผมอันนี้ของผมนะอันนี้ของ FC ทางบ้านนะครับรุ่นเดียวกันนะของแท้ทั้งคู่นะครับสอบถามดูเนี่ยพี่เขาวัดเกี่ยวกับเครื่องเชื่อมอาร์กอนนะครับวัดแรงดันเนี่ยรู้สึกจะเป็นแรงดันไฟ400โวลต์นะครับจริงๆแล้ว400โวลต์เนี่ยวัดได้นะครับเพราะว่ามัลติมิเตอร์เนี่ยเขาจะวัดได้600โวลต์นะครับแต่ไม่เกิน 1,000 นะครับ 1,000 โวลต์เนี่ยนะครับวัดได้ Cat 2อะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้นะอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะตัวนี้นะยังไม่ได้ศึกษารายละเอียดแต่ว่า600โวลต์เนี่ยวัดได้นะครับพี่เขาบอกว่าวัด400โวลต์เองนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะว่ามัลติมิเตอร์ตัวนี้ผมก็เคยวัดวงจร PFC ให้ดูตั้งหลายครั้งแล้วนะครับมันก็วัด390ได้สบายๆวัดแช่ได้เลยนะครับไม่เสียตัวนี้ผมก็ซ่อมมาหลายงานแล้วครับก็อยู่ในหลายคลิปเลยนะตรงนี้เขาจะวัดแรงดันได้เนี่ยไม่เกิน 1,000 โวลต์นะครับ600โวลต์ถึง 1,000 โวลต์เนี่ยเซฟแต่ว่า600โวลต์เนี่ยยังไม่พังนะกระแสที่เขานำไปอ่านเนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณ400มิลลิแอมป์เท่านั้นเองเขาจะไม่ได้รับแรงดันกระแสสูงเข้าไปโดยตรงนะครับในวงจรตรงนี้เขาจะไม่ได้เอาไฟกระแสสูงเนี่ยเข้าไปโดยตรงเขาจะผ่านตัวต้านทานนะครับเป็นล้านโอห์มเลยเข้าไปต่อให้แรงดันตรงนี้จะมาถึง 1,000 โวลต์เนี่ย 1,000 โวลต์หารประมาณ1ล้านโอห์มเนี่ยกระแสเข้าไปก็ระดับมิลลิแอมป์นะครับเข้าไปเรฟเฟอเรนซ์เข้าไปอ้างอิงแล้วก็แปลงเป็นค่าออกมาให้เราเห็นเคยมี FC ทางบ้านนะถามผมมาว่าพี่ช่วยวัดกระแสไฟฟ้าของมัลติมิเตอร์ตัวนี้ให้ดูหน่อยนะครับทำไมผมถึงไม่ทำคลิปให้เพราะว่าผมไม่แนะนำให้วัดไงนะครับมันจะเสียนะครับก็คืออีท15นาทีก็คือวัดแต่ละครั้งได้ไม่เกิน15นาทีแม็ก10วินี่คืออะไรนะครับแม็ก10วิคือกระแสตรงเนี้ยที่เขาทนได้เนี่ยคือ10แอมป์นะครับสูงสุดคือที่เขาทนได้คือ10วินาทีถ้าเกิน10วินะครับถ้าเราวัดกระแส7แอมป์8แอมป์9แอมป์10แอมป์11แอมป์เนี่ยฟิลจะขาดนะครับแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยจะวัดได้ไม่เกิน15นาทีนะครับเนี่ยคือข้อจำกัดเขานะนี่แหละคือสิ่งที่ผมไม่แนะนำให้วัดด้วยมิเตอร์ตัวนี้ในการวัดกระแสนะครับของผมเองเนี่ยนะครับฟิลในเรื่องของการวัดกระแสเนี่ยตรงนี้คือฟิลที่ใช้วัดกระแสนะตรงนี้นะของผมเนี่ยมันขาดไปนะครับขาดตั้งแต่ที่ผมทดสอบเรื่องของการวัดกระแสชาร์จแบตให้ดูนะครับตั้งแต่โน้นเกือบ2ปีแล้วมั้งผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะส่วนฟิลตรงนี้นะครับจะไม่ค่อยได้ใช้นะฟิลตรงนี้ในระบบของเขาเนี่ยผมเปรียบเทียบวงจรดูแล้วเนี่ยนะครับฟิลตัวเนี้ยยังไม่ได้ใช้แล้วก็ยังไม่เกี่ยวกับการวัดค่าแรงดันนะเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเพราะอะไรฟิลตัวเนี้ยผมเช็ควงจรดูแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่ผมหมุนไปย่านวัดแรงดันเนี่ยนะครับไฟเขาจะไม่ได้นำไฟฟ้ากระแสสูงจากฟิลตัวเนี้ยนะครับวิ่งเข้าระบบนะครับการวัดของเขาเนี่ยเขาจะใช้กระแสไฟฟ้าที่ผ่าน NTC นะครับPTC นะตัวนี้มีค่าความต้านทานประมาณหนึ่งสาเหตุที่มันเสียเนี่ยมันมีสาเหตุนะครับนะครับมันไม่ได้ช็อตรุนแรงหรอกแต่ว่ามันเกิดการช็อคนะครับอิเล็กโทรไลต์ช็อคนะครับหรือ ESD นะครับทำให้ MCU เสียได้เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูว่าเครื่องนี้เสียยังไงเดี๋ยวมาดูวัดตรงนี้ก่อนเวลาที่เราวัดแรงดันเนี่ยนะครับตรงนี้นะก็คือเวลาที่เราวัดแรงดันเนี่ยตรงนี้ก็คือไฟบวกไฟลบนะครับไฟบวกเนี่ยนะครับจะวิ่งเข้าตรงนี้เวลาไฟบวกวิ่งเข้าไปเนี่ยในเรื่องของการวัดร้อนก่อนนะมันจะมี NTC 2โซนนี้นะครับแล้วอันนี้ฟิลเนี่ยยังไม่ใช่นะผมเช็คดีแล้วนะครับฟิลไม่ใช่เลยยังไม่ใช่ลำดับที่มันจะวัดแรงดันไฟเวลาวัดแรงดันไฟเนี่ยตรงนี้จะวิ่งเข้าผ่าน NTC ผ่านตัวต้านทาน1ล้านโอห์มตัวละ5ล้านโอห์มละมั้งนะอาจจะเป็นตัวละ5ล้านโอห์มครับต้องขออภัยนะตัวละ5ล้านโอห์มนะครับอนุกรมกันก็เป็น10ล้านวิ่งเข้าไปเนี่ยจะได้กระแสปริมาณหนึ่งก่อนวิ่งเข้าไปเนี่ยแล้ว
มันจะวิ่งเข้า MCU โดยตรงเลยครับใครดูนะวัดการเชื่อมต่อนะครับจากตรงนี้เลยปลายทางของแรงดันไฟเนี่ยวิ่งเข้าไปที่ CPU ขาไหนครับดูนะวิ่งเข้า CPU โดยตรงเลยครับเห็นไหมเข็มตีขึ้นมิดเลยก็คือมันเป็นเส้นไฟเดียวกันนะครับเส้นไฟก็จะวิ่งมานี่วิ่งมาปั๊บวิ่งเข้านี่เลยนี่คือการวัดแรงดันเลยครับวัดแรงดันเนี่ยแรงดันจะวิ่งเข้า CPU โดยตรงเลยนะโดยผ่านตัวต้านทานเนี่ยประมาณ10 ล้านโอห์มนะครับวิ่งเข้าทางนี้ส่วนตัวต้านทาน2ตัวเนี้ยนะครับฝั่งนี้จะเป็นตัวต้านทานฝั่งวัดเย็นวัดเย็นหมายถึงอะไรนะครับวัดเย็นก็หมายถึงนี่ครับย่านไดโอดย่านโอห์มปี๊บย่านตัวเก็บประจุนะครับเนี่ย2ย่านเนี่ยจะเป็นย่านวัดเย็นเนี่ยเขาจะปล่อยไฟ 2.5 โวลต์ออกมาทางโซนนี้นะผ่านตัวทรานซิสเตอร์แบบเหล่านี้แล้วก็จะวิ่งทะลุผ่านตัวต้านทาน PTC มาแล้วก็ปล่อยมาที่ขั้วตรงนี้เวลาเราเอาขั้วตรงนี้ไปวัดอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์อย่างเช่นตัวเก็บประจุหรือตัวไดโอดนะครับมันจะเกิดค่าตกค่อมขึ้นพอเกิดค่าตกค่อมขึ้นเนี่ยมันจะเกิดแรงดันตรงนี้ลดลงนะฮะแรงดันลดลงเนี่ยนะฮะมันก็จะไปประมวลผลและ MCU รู้ว่าหายไปเท่าไหร่เขาก็จะแสดงตัวเลขออกมาให้เราตัวต้านทานที่เราเห็นอยู่2โซนนี้นะครับที่อนุกรมกันเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นฝั่งวัดเย็นนะครับวัดเย็นเข้ามาส่วนตรงนี้จะเป็นวัดร้อนพอวัดร้อนเนี่ยกระแสไฟเนี่ยตรงเนี้ยเวลาเราจิ้มแรงดันตรงนี้จะมีกระแสสูงอยู่ตรงนี้นะแต่กระแสสูงเนี่ยวิ่งเข้าวงจรตรงๆก็ไม่ได้นะครับมันจะเกิดทำให้อุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์พังจะต้องถูกจำกัดกระแสก่อนนะครับเพราะว่าการประมวลผลเนี่ยบางทีมันจะสร้างสัญญาณในการดึงลงกราวเวลามันดึงลงกราวเนี่ยมันจะดึงจากกระแสสูงเนี่ยไม่ได้มันจะต้องดึงผ่านตัวต้านทานพวกอัพดาวใดๆเนี่ยลงนะครับมันถึงจะรู้ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดไฟกระแสสูงเนี่ยหรือวัดแรงดันเนี่ยนะครับเราเรียกว่าการวัดร้อนเนี่ยไฟจะวิ่งเข้าทางนี้วิ่งเข้าทางนี้ผ่านตัวต้านทาน10 ล้านโอห์มวิ่งเข้า MCU ตรงๆเลยครับMCU ของรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะเขาจะเป็น MCU รุ่นเก่านะครับแต่ว่ามีความแม่นยำสูงเหมือนกันนะครับรุ่นเก่ากว่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ MCU เขาเนี่ยนะครับตรงนี้นะตรงนี้จะเป็น MCU รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะใช้โลโก้ว่า 2RMS เนี่ยมันจะมี MCU เข้ามาประมวลผลช่วยอีกว่าแรงดันไฟเนี่ยมีความแม่นยำเท่าไหร่นะครับมันจะประมวลผลหลายรอบแล้วก็มาเฉลี่ยกันให้เราเห็นนะครับรุ่นใหม่เนี่ยจะราคาสูงกว่ารุ่นเก่าแต่รุ่นเก่าเนี่ยราคาเนี่ยจับต้องได้รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ราคาประมาณไม่เกิน600 บาทนะในแพลตฟอร์มออนไลน์สั่งซื้อได้เลยแต่ว่ามันทนจริงๆนะไม่ใช่ว่าไม่ทนนะครับผมใช้มาเนี่ยก็หลายปีแล้วก็ออกกล้องก็หลายกล้องนะแล้วก็ยังไม่เคยเสียด้วยแต่ว่าเราจะต้องรู้วิธีการวัดนะให้แยกเป็น2ประเด็นก่อนว่าเขาจะใช้วัดร้อนกับวัดเย็นวัดร้อนคือถ้าวัดร้อนเนี่ยจะใช้แค่2ย่านนะครับก็คือย่านกระแสสลับกับกระแสตรงส่วนย่านเฮิร์ตเนี่ยนะครับทำไมผมถึงไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับมันยังไม่ได้โอกาสนะครับส่วนย่าน HFE เนี่ยใช้วัดอัตราการขยายของทรานซิสเตอร์เนี่ยก็คือช่องนี้เราเอาขา BCE เนี่ยลงมาใส่เนี่ยสามารถวัดอัตราการขยายได้แต่ผมก็ยังไม่ได้นำเสนอสักทีนะครับเพราะว่าขาบางทีมันไม่ตรงนะครับเราจะต้อง DIY ทำเบ้าก่อนนะครับทำเบ้าส่วนตรงนี้วัดองศาผมก็เคยวัดให้ดูแล้วนะครับส่วนตรงนี้วัดไมโครแอมป์วัดมิลลิแอมป์วัดแอมป์นะครับเป็นย่านที่ไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้นะสำหรับมัลติมิเตอร์รุ่นนี้เพราะอะไรนะครับเวลาเราวัดกระแสเนี่ยการวัดเนี่ยมันจะไม่ใช่เหมือนการวัดแรงดันจิ้มไปได้เลยนะครับมันจะต้องมีกราวโหลดกราวแรงจ่ายนะครับคล้ายๆมันจะดักกระแสตกค่อมตรงเนี้ยนะครับสองตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยมันจะมี R ชั้นนะครับเนี่ย R ชั้นค่อมอยู่นะครับเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นกาวของแรงจ่ายนะครับส่วนตรงนี้10 แอมป์ตรงนี้คือกาวโหลดเวลาไฟบวกมันวิ่งมานะครับมันก็จะเกิดค่าตกค่อมของแรงดันตรงนี้นะครับมันก็จะเอาไปประเมินผลว่ากินมากี่แอมป์ผมถึงไม่แนะนำให้ใช้สักทีนะครับเพราะว่าการใช้ของมันเนี่ยมีความผิดพลาดสูงได้นะครับที่จะเกิดขึ้นได้
แล้วก็มันวัดได้ไม่นานนะครับแล้วก็เสียงฟิลขาดผมก็เลยไม่ได้แนะนำให้ใช้สักทีผมแนะนำเนี่ยถ้าใครจะวัดกระแสนานๆเนี่ยไปซื้อแคมมิเตอร์มานะครับให้มีหลายๆแบบไว้มัลติมิเตอร์เนี่ยเวลาที่เขาใช้งานเนี่ยส่วนมากเลยนะเราจะจำแนกออกเป็น2ลักษณะนะครับก็คือวัดร้อนกับวัดเย็นวัดร้อนก็คือวัดแรงดันไฟแรงดันไฟกระแสสลับแรงดันไฟกระแสตรงวัดมิลลิโวลต์นะครับวัดมิลลิโวลต์วัดแรงดันไฟแบบต่ำๆนะครับตรงนี้ก็อันตรายนะถ้าเราตั้งตรงนี้แล้วเราไปวัดแรงดันกระแสสูงเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะมันอันตรายหมดเลยแต่ว่าอย่าฝืนนะอย่าฝืนเขาเรียกว่าอย่าไปฝืนความสามารถของอุปกรณ์ที่เราจะวัดนะครับเราต้องรู้ขีดจำกัดของเขาด้วยนะครับส่วน3ย่านเนี้ยย่านไดโอดย่านโอห์มแล้วก็ย่านโอห์มปี๊บเป็นย่านวัดเย็นแล้วก็เป็นย่านที่เอาอยู่ทุกงานนะครับถ้าอ่านความหมายเป็นนะครับย่านไดโอดคืออะไรย่านโอห์มปี๊บคืออะไรแล้วย่านความต้านทานคืออะไรนะครับเราจะรู้ตัวเสียได้จาก3ย่านนี้ส่วนย่านกระแสตรงเราใช้การวัดไฟในระบบนะครับตั้งแต่ไฟ 0.1 โวลต์เนี่ยนะฮะหรือ0โวลต์เนี่ยจนถึงไฟ600โวลต์นะครับเขาจะวัดออกมาได้ผู้ที่เริ่มใช้มัลติมิเตอร์เนี่ยนะครับน่าจะมีการหลงลืมนะครับบางทีถ้าเราวางมัลติมิเตอร์บางทีวาง2ตัวใกล้กันนะครับแล้วเวลาเราสายเรามันเยอะนะครับสายเราเนี่ยมันก็จะมีอยู่4สายบางทีจับมาวัดเนี่ยนะครับมันจะทำให้พลาดเลยก็คือโอกาสไหนนะครับนี่เลยโอกาสที่เราแบบบางทีเรามาตั้งย่านโอห์มนะครับหรือย่านไดโอดแล้วดันเอาสายไปวัดเป็นแรงดันไฟที่มีกระแสไฟฟ้าสูงเข้าระบบมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่มันก็จะวิ่งมาทางนี้เลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาที่เราวัดเย็นเนี่ยตั้งย่านไดโอดเนี่ยมันจะมีกระแสไฟฟ้าปล่อยออกมาผ่านทรานซิสเตอร์เหล่านี้แล้วก็วิ่งผ่าน PTC มาที่ขั้วนะครับแล้วก็ไปทดสอบอุปกรณ์เวลาที่เราตั้งย่านไดโอดแล้วเราเอาตรงนี้ไปจิ้มแรงดันไฟกระแสสูงเนี่ยไฟกระแสสูงเนี่ยก็จะวิ่งไปทางนี้เลยนะครับแล้ววิ่งผ่านทะลุทรานซิสเตอร์วิ่งเข้า MCU เลยเพราะว่าทรานซิสเตอร์เหล่านี้ถูกควบคุมโดย MCU ตรงๆเลยส่วนอุปกรณ์ที่เราเห็นเนี่ยพวกเนี้ยมันแทบจะไม่ได้มีส่วนในการประมวลผลอะไรเลยนะครับพวกนี้เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ select นะฮะ selector นะครับ select อย่างเช่นเราเลือกมาเป็นย่านโอห์มนะครับมันก็อาจจะมีการสลับเลนไฟบอกว่าถ้าจะวัดย่านโอห์มนะใช้ไฟโซนนี้อันนี้ผมให้คอนเซปต์ก่อนนะวงจรเนี่ยมันซับซ้อนมากวัดให้ดูไม่ได้นะครับส่วนเวลาเราวัดย่านไดโอดนะครับมันก็จะ selection ไฟมาเป็นฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ปล่อยไฟออกมานะครับก็อันนี้คือตัวดีนะครับแล้วผมก็เตรียมอุปกรณ์ในการทดสอบนะฮะตัวดีนะส่วนตัวนี้ตัวเสียผมก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับการทดสอบก็คือผมบัดกีสายตรงนี้นะครับแล้วก็บัดกีสายตรงนี้นะครับแทนแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าเบ้าแบตเตอรี่มันอยู่ด้านบนใช่ไหมเวลาเราจะทดสอบมันจะทดสอบไม่ได้เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตัวดีก่อนเวลาที่เราสับฟังก์ชันของการวัดเนี่ยในฟังก์ชันเนี่ยเขาจะมีวงแหวนนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับวงแหวนนั้นก็จะมีแบบนี้นะครับเราเรียกว่าตัวนำนะครับตัวนำเชื่อมวงจรก็คือเป็นลวดนั่นแหละนะครับเขาจะมีการสลับแบบนี้ปิ๊บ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 ไปแบบนี้นะครับก็คือเป็นวงแหวนที่เป็นเขาวงกตเลยนะครับโอ้โหตรงนี้บอกว่าไร้ยากมากนะครับเพื่อนๆลองแกะดูก็ได้นะครับแต่รู้สึกว่าย่านไดโอดเนี่ยนะครับเขาจะเป็นฝั่งนี้ย่านไดโอดนะถ้าเป็นย่านไดโอดเนี่ยเป็นฝั่งนี้ถ้าเป็นย่านแรงดันไฟเนี่ยจะเป็นแถวๆนี้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นย่านออฟนะครับตรงนี้จะเป็นย่านออฟนะครับย่านออฟน่าจะเป็นร่องตรงนี้แล้วก็ย่านออฟก็จะเป็นตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นย่าน AC นะครับ AC ย่านไดโอดจะเป็นโซนนี้นะครับพอเวลาเราบิดสวิตช์มาย่านไดโอดเนี่ยนะครับวงจรแถวๆนี้นะครับรู้สึกจะเป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะมันจะเชื่อมกับ PTC ตรงนี้แล้วก็วิ่งส่งไฟมาให้ตรงนี้เป็นไฟบวกนะครับเนี่ยอันนี้คือการทำงานของเขามันจะใช้เป็นการสลับ
สลับเลนแบบอนาล็อกนะครับแบบมือหมุนแป๊ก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 ผสมผสานกับการทำงานแบบดิจิตอลนะครับดิจิตอลคือด้านในนะครับผสมผสานกันมัลติมิเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากจริงๆนะค่อนข้างที่จะเป็นต้นตำรับนะครับของระบบเลยนะครับมัลติมิเตอร์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อวัดไฟโดยเฉพาะที่เราจะสร้างเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ยถ้าเราไม่วัดไฟเนี่ยมันสร้างไม่ได้นะเพราะฉะนั้นมัลติมิเตอร์เนี่ยนะครับมันคือสุดยอดของการอ่านค่าแรงดันเลยนะครับอ่านค่าแรงดันไฟฟ้าเลยนะสำหรับการทดสอบนะครับการทดสอบงานซ่อมอุปกรณ์แบบนี้นะเราก็จะต้องรู้ว่าอุปกรณ์ตัวนั้นเขาใช้แรงดันไฟเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้ใช้แรงดันไฟ3โวลต์นะครับผมป้อนไฟแรงดัน3โวลต์มาเลยนะอันนี้คือตัวปกติก่อนนะเปิดขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้นะให้ดูตัวเลขกระแสไปด้วยนะให้ดูตัวเลขกระแสไปด้วยว่าตอนปิดนะครับไม่มีการกินกระแสตอนเปิดก็ไม่มีการกินกระแสเพราะว่าเขาใช้กระแสไฟฟ้าน้อยในระดับไมโครแอมป์นะครับถ้าขึ้น1ตรงนี้นะครับเราเรียกว่า1มิลลิแอมป์นะฮะตรงนี้นะเราเรียกว่า1มิลลิแอมป์แต่มันขึ้น0เนี่ยแสดงว่ามันกินกระแสไฟฟ้าน้อยลงไปอีกนะครับก็คือเป็นไมโครแอมป์เลยมันก็เลยไม่แสดงออกมาอันนี้วัดโวลต์นะครับอันนี้วัดมิลลิโวลต์นะครับก็ยังไม่กินกระแสนะอันนี้วัดความต้านทานนะครับวัดตัวเก็บประจุวัดเฮิร์ตวัด HFE วัดองศาวัดไมโครแอมป์วัดแอมป์วัดแอมป์นะครับตรงนี้เป็นย่านวัดเย็นนะครับย่านวัดเย็นเนี่ยกด select นะครับอันนี้ย่านโอห์มปี๊บย่านไดโอดนะครับเดี๋ยวผมวัดแรงดันไฟให้ดูนะครับว่าสมมติว่าผมปิดก่อนนะดูตัวเลขกระแสไฟฟ้าไปด้วยนะครับตอนนี้ผมปิดมัลติมิเตอร์เนี่ยนะครับพอผมบิดมากระแสสลับนะครับตรงนี้มันจะนำกระแสไฟฟ้าตรงนี้หรือแรงดันไฟตรงนี้นะครับวิ่งเข้าระบบไปประมวลผลนะครับใน MCU ตรงๆเลยนะจากนั้นผมมาย่านวัด DC บ้างย่าน DC ก็เหมือนกันนะครับจะเป็นการรับแรงดันไฟเข้าไปนะครับแต่ว่าจะไม่มีการส่งกระแสไฟฟ้าออกมานะครับมัลติมิเตอร์ตัวนี้จับแรงดันอยู่นะเขาจับแรงดันรออยู่ที่ตรงนี้ตอนนี้ผมอยู่ย่านมิลลิโวลต์อยู่นะจากนั้นผมบิดสวิตช์ปั๊บไปที่ความต้านทานนะครับตอนนี้มีการส่งกระแสไฟฟ้าออกมาแล้วนะแต่ว่ามันจะส่งแบบติดลบออกมานะครับเพราะว่าย่านความต้านทานเนี่ยของมัลติมิเตอร์เนี่ยก็จะส่งแรงดันไฟออกมาเนี่ยอยู่ประมาณ1โวลต์แต่ส่งออกมาแบบกลับด้านนะครับกลับขั้วคล้ายๆกับมิเตอร์เข็มเลยนะย่านโอห์มปี๊บล่ะย่านโอห์มปี๊บก็ส่งกลับขั้วนะครับส่งกลับขั้วเหมือนกันนะครับถ้าส่งกลับขั้วจะเห็นเข็มลงลึกแต่ย่านโอห์มปี๊บเนี่ยจะส่งกลับขั้วออกมานะครับเป็นไฟบวกเนี่ยจะออกทางตรงนี้นะครับไฟบวกจะออกทางกราวเราก็ใช้มิเตอร์เข็มจับรอนะครับส่งออกมา 2.5 โวลต์นะครับส่วนย่านไดโอดเนี่ยจะส่งออกมาตรงๆนะครับส่งออกมาตรงนะครับย่านไดโอดเนี่ยจะส่งมาทางนี้เป็นบวกนะครับสายสีแดงก็คือจับตรงนะมันก็จะขึ้นแบบนี้แต่ย่านโอห์มปี๊บเนี่ยย่านโอห์มส่งกลับขั้วกับย่านโอห์มปี๊บส่งกลับขั้วย่านโอห์มปี๊บเนี่ยส่งออกมาที่ 2.5 โวลต์เลยนะครับแต่ส่งแบบกลับขั้วนะแบบนี้นะครับถ้าเราใช้ย่านโอห์มปี๊บเนี่ยนะครับไปทดสอบนะครับอย่างเช่นไปเปิดวาล์วไฟหรือเปิดขา enable เราต้องใช้ขากาวเนี่ยเป็นไฟบวกนะฮะไฟบวกต่อเข้าไปอันนี้เป็นไฟลบเมื่อกี้ผมวัดให้ดูแล้วใช่ไหมว่าคำว่าย่านวัดเย็นเนี่ยนะครับก็คือ3ย่านเนี้ยไดโอดความต้านทานแล้วก็ย่านโอห์มปี๊บเนี่ยนะมันจะส่งไฟจากตัวฐานนะครับไปทดสอบอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ที่เรากำลังวัดอยู่นะฮะแล้วมันเกิดค่าตกค่อมหรือมันหายไปแรงดันไฟลดลงเท่าไหร่มันก็จะแปลงค่าออกมาให้เราเห็นนะครับนึกภาพตามนะไปดูตัวเสียบ้างนะครับตัวเสียเนี่ยก็อาจจะอาการคล้ายๆกันนี่แหละนะครับก็ยังทำงานได้อยู่แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่มันไม่เหมือนกันนะครับจุดนั้นคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน
ปิดแล้วนะครับเปิดครับเปิดติดเหมือนกันครับแต่ว่ากินกระแสไฟฟ้านะเห็นไหมกินกระแสไฟฟ้าแบบนี้หมายถึงอะไรนะครับกินกระแสไฟฟ้าแบบนี้20 มิลลิแอมป์เนี่ยไม่ใช่กระแสไฟฟ้าน้อยๆนะมันช็อตแล้วนะครับช็อตในโครงสร้างเลยช็อตแบบนี้ถือว่าอยู่ดีไฟรั่วแล้วนะครับเราอยากจะรู้ว่ามันช็อตตรงไหนเราก็จับดูได้ช็อต20 มิลลิแอมป์เนี่ยก็ทำให้อุปกรณ์ร้อนได้นะครับเนี่ยผมกำลังจับดูหาตัวร้อนอยู่แล้วส่วนด้านบนเนี่ยเพื่อนๆสงสัยมาว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับด้านบนเนี่ยมันจะเป็นวงจรควบคุมไฟ LED นะครับเมื่อเวลาเรากดสีเหลืองเนี่ยค้างไว้2วินาทีนะครับกดสีเหลืองค้างไว้2วินาทีมันจะมีไฟ LED ติดเนี่ยไฟ LED ติดก็คือเขาเอาไว้ส่องเวลากลางคืนนะครับเวลาเรากดไฟ LED ติดเนี่ยมันจะมีวงจรที่เปิดวาล์วไฟตรงเนี้ยวิ่งให้ LED นะครับจากนั้นก็ LED ก็จะสว่างแต่ถ้าเรากดปิดนะครับ MCU เนี่ยจะไม่ส่งไฟเข้าไปนะครับประมาณนั้นเนี่ยมันมีการกินกระแสไฟฟ้า20 มิลลิแอมป์ก็คือเหมือนมีการช็อตแล้วอยู่ในโครงสร้างนะครับแบบนี้ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับแล้วก็พอเราตั้งย่านโอห์มนะครับตั้งย่านโอห์มนะปกติย่านโอห์มเนี่ยมัลติมิเตอร์ดีเนี่ยมันจะส่งไฟออกมาประมาณ 2.5 โวลต์ใช่ไหมครับผมปรับอย่างนี้นะย่านโอห์มเนี่ยจะส่งไฟออกมาแล้วตัวนี้เขาส่งไฟออกมาไหมนะครับส่งออกมาเหมือนกันย่านโอห์มปี๊บล่ะย่านโอห์มปี๊บก็ส่งออกมานะครับทำงานถูกต้องแต่ย่านไดโอดนะครับย่านไดโอดช็อตครับเห็นไหมย่านไดโอดเนี่ยดูดีๆนะนี่ผมยังไม่ได้จับอะไรเลยนะเนี่ยดูนะครับเลือกย่านโอห์มปี๊บนะครับยังไม่ช็อตนะย่านไดโอดช็อตย่านไดโอดมีการช็อตแต่ว่ามัลติมิเตอร์ตัวนี้จะโชว์ว่า 1.3 เดี๋ยวเราลองไปหาสาเหตุดูว่ามันพอจะซ่อมได้ไหมนะครับเครื่องนี้มีอาการแปลกๆอยู่นะครับก็คือเหมือน MCU มันช็อตนั่นแหละแต่ว่าเราลองมาดูซิเผื่อมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับเครื่องนี้เราก็เห็นแล้วว่ามันลีกเนาะแต่ว่ามันไม่ลีกมันลีกอยู่จุดไหนนะครับก็เดี๋ยวผมไปตรวจสอบนะครับก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนะครับแต่ว่าอันนี้คือหลักการพื้นฐานนะครับหลักการพื้นฐานคือเวลาเขาทำงานเนี่ยแบบง่ายๆก่อนเวลาที่วัดแรงดันไฟเนี่ยเขาจะไปโซนนี้นะครับวัดแรงดันไฟไปโซนนี้นะส่วนตรงนี้จะเป็นการวัดเย็นนะครับเขาจะส่งไฟออกมาผ่านตรงนี้เข้ามาเพื่อมาทดสอบอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ส่วนโซนนี้จะเป็นการวัดกระแสทั้งหมดนะครับครับผมก็มาต่อกันนะครับเดี๋ยวผมวัดคล็อกให้ดูนะครับก็ตัวนี้ตัวดีนะคล็อกตัวนี้เขาใช้4 เมกะเฮิรตซ์นะครับเดี๋ยวผมวัดนะพอเวลาเราเปิดมาเนี่ยคล็อกทำงานทันทีนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับปั๊บคล็อกขึ้นสวยงามนะครับคล็อก4 เมกะเฮิรตซ์นะครับสวยๆอันนี้ตัวดีนะตัวดีนะครับสวยๆเลยนะครับ4 เมกะเฮิรตซ์ถูกต้องนะเดี๋ยววัดตัวเสียบ้างนะครับเปิด power เข้ามาปั๊บนะครับตัวเสียเนี่ยก็เปิดแล้วนะครับย่าน AC ก็ได้นะครับวัดคล็อกคล็อกก็มาปกตินะครับคล็อกก็มาปกตินะครับXOUT ก็มาปกตินะครับคล็อกอินคล็อกเอาท์ทำงานถูกต้องนะครับ4 เมกะเฮิรตซ์สวยๆนะครับไม่ได้มีความผิดพลาดแต่ประการใดไดโอดตัวนี้นะครับเนี่ยที่ช็อตเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวกับส่วนที่ทำการประมวลผลใดๆเลย
ฟังก์ชันการวัดแรงดันเนี่ยจะวิ่งขึ้นมาทางนี้นะครับวิ่งขึ้นมาทางนี้แล้วก็วิ่งตรงให้ MCU เลยนะครับผมคิดว่า MCU นะเขาพังตอนนั้นหรือเครื่องนี้ผมว่าน่าจะเผลอตั้งย่านไดโอดแล้วเอาไปวัดเป็นแรงดันนะครับก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าจังหวะโบ๊ะบ้านะครับบางทีมันเผลอได้นะครับแต่ว่าพูดถึงถ้าเราเอาย่านแรงดันเนี่ยตรงนี้นะครับไปวัดแรงดัน600โวลต์เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเสียนะเพราะว่าตรงนี้เขาก็บอกว่าวัดสูงสุดได้600โวลต์นะครับเนี่ยมากสุด 1,000 เลย600โวลต์เนี่ยเขาแม็กซิมัมไว้นะวัด400โวลต์เนี่ยขนาดรุ่นนี้ผมวัดแรงดัน PFC 390เขาก็ยังอยู่ได้นะครับผมว่าอาจจะเป็นจังหวะโบ๊ะบะนะครับเขาเรียกว่าจังหวะโบ๊ะบะจังหวะโบ๊ะบะก็คือเผลอตั้งย่านไดโอดนะครับเผลอตั้งย่านไดโอดแล้วก็ไปวัดเป็นแรงดันนะครับก็โบ๊ะบะเลยนะครับย่านไดโอดเนี่ยตรงนี้จะเปิดหมดเลยตรงนี้จะเปิดออกมาเขาจะนำไฟจากตรงนี้นะครับวิ่งมานะครับปล่อยมาให้วัดอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์เวลาเราตั้งย่านไดโอดเนี่ยแล้วเราโบ๊ะบะไปวัดเป็นแรงดันสูงเนี่ยแรงดันสูงก็จะวิ่งย้อนขึ้นไปเลยครับหา MCU โดยตรงเลยรุ่นนี้ไฟเนี่ยนะครับ MCU เนี่ยจ่ายไฟควบคุมวงจรตรงๆเลยนะครับหมายถึงว่าเวลาเขาอ่านอะไรเนี่ยเขาจะมีตัวต้านทานอะไรอยู่ในนี้อีกเยอะเลยนะครับไม่ใช่ตัวต้านทานพวกนี้เลยนะครับเนี่ยผมไล่วงจรดูเนี่ยส่วนที่ทำการวัดแรงดันเนี่ยไม่ได้มาจากตัวต้านทานเหล่านี้นะฮะตัวต้านทานเหล่านี้ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเลี้ยงจอแล้วก็จังหวะ selection นะครับการ selection เนี่ยนะครับจังหวะเขาเรียกว่าฟังก์ชันนะครับส่วนวงจรด้านบนเนี่ยก็เป็นวงจรในการขับหลอด LED เท่านั้นเองหลอด LED แสงสว่างเวลาเรากดแสงสว่างเนี่ยนะครับผมวัดตรวจสอบดูหมดแล้ววัดดูไม่มีตัวไหนช็อตเลยนะครับแต่ว่า MCU เนี่ยเขากินกระแสสูงนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้นะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับหนึ่งเลยนะครับอย่างน้อยก็ได้ประโยชน์เรื่องของการใช้ละการจับกระแสเนี่ยใช้มัลติมิเตอร์รุ่นนี้ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเขาจะจับกระแสได้จำกัดเวลานะครับจำกัดเวลาขนาดของผมเองเนี่ยนะครับของผมเองเนี่ยฟิลขาดนะอันนี้ของผมนะของผมเองเนี่ยถ้าใครเป็น FC เนี่ยน่าจะรู้ว่าคลิปเรื่องการไบอัสทรานซิสเตอร์หลายๆรูปแบบเนี่ยผมจะมีการจับกระแสให้ดูด้วยคุณเชื่อไหมว่าฟิลตรงนี้ขาดมาจาก EP นั้นเลยแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ใส่นะครับก็เดี๋ยวผมก็เก็บไว้แบบนี้เพราะว่าผมก็ไม่ได้วัดกระแสอยู่แล้วใช้แคมมิเตอร์ก็ได้นะครับใช้แคมมิเตอร์โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับตัวนี้ก็ซ่อมไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า MCU เขาเสียแล้วก็ไม่มีขายนะตัวนี้เป็น MCU ที่เชื่อมมากับบอร์ดเลยนะครับถ้าใครขยันอยากจะศึกษานะครับไปเจอสมมุติว่าไปเจอแคมมิเตอร์ตัวนี้นะครับไปเจอแคมมิเตอร์ตัวนี้นะแล้วรุ่นนี้เลยนะแล้วสมมุติว่าหน้าจอมันเสียนะครับหรือว่ามันเสื่อมสภาพเนี่ยเพื่อนๆสามารถเนี่ยตัดเอา MCU ตรงนี้นะครับหรือเลยแล้วก็ตัดเอา MCU ตรงนี้นะครับตัดเลยแต่ว่าให้พินเขาเหมือนเดิมนะแล้วเพื่อนๆเนี่ยเอามาวางทับบนตัวนี้นะครับวางทับตัวที่เสียนะครับแล้วก็บัตรกีย์ขาให้ตรงเขาใช้งานได้เลยครับมันถือว่าเป็นหัวใจหรือตัวประมวลผลส่วนวงจรรอบนอกเนี่ยเราเรียกว่ายานนะครับเป็นยานแม่ส่วนด้านในเนี่ยเราเรียกว่ากุญแจนะครับประมาณนั้นนะครับถามว่ามัน500 บาทเนี่ย 500 บาทเองมันคุ้มไหมกับการที่เราจะซ่อมอะไรแบบนั้นนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินนะครับมันเกี่ยวกับโน้ตฮาวเกี่ยวกับโน้ตฮาวคือเรารู้ว่าเขาทำงานอย่างไรเรารู้ว่าเขาเสียยังไงนะอันนั้นคือมูลค่าที่แท้จริงของงานซ่อมนะงานซ่อมเนี่ยมันได้ตังค์ได้ค่าเซอร์วิสเนี่ยมันก็ประมาณนึงแหละนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนที่สำคัญลึกๆเลยเนี่ยมันคือโน้ตฮาวหรือเทคโนโลยีที่เขาทำมาให้เราได้เรียนรู้เนี่ยนะครับถ้าเราไล่ตามเขาหรือเราพยายามเรียนรู้ตามเขาเนี่ยนะครับเราก็มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยนะครับประมาณนั้นนั่นแหละคือมูลค่าที่แท้จริงนะครับคือโน้ตฮาวนะครับหรือว่าความรู้อย่างไรต่างหากนะที่สำคัญคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ